สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้จะเป็นกระดาษลังเป็นคาร์ตันกล่องที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับบรรจุสินค้ามาก็เป็นเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับจะนำมาทำเป็นชั้นวางนะครับผมใส่ของอุปกรณ์แม่บ้านเย็บปักถักร้อยครับผมโอเคครับถ้าชอบคลิปแล้วก็ติดตามกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก่คนทำ